ในค่ำคืนหนึ่งนั้นบัวสายหญิงสาวชาวบ้านที่นั่งอยู่ในบ้านหลังเล็กก็ได้ยินเสียงร้องของแมวดังออกมาจากบ้านหลังใหญ่โตหลังหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลกันมากนักเธอได้แต่สายหน้ากับพฤติกรรมของคนในบ้านหลังนั้นที่มักจะทำร้ายสัตว์อยู่บ่อยๆโดยเฉพาะแมวที่พวกเขาเลี้ยงไว้แบบไม่ใส่ใจแต่ก็ยังอยากจะเลี้ยงเอาไว้เพื่อให้พวกมันได้ช่วยจับหนูหญิงสาวนั้นจะได้ยินเสียงหมาแมวร้องด้วยความเจ็บปวดดังมาจากบ้านหลังนั้นอยู่บ่อยๆและเธอก็ไม่เข้าใจว่าในเมื่อไม่รักพวกมันแล้วเขาจะเลี้ยงมันไว้ในบ้านไปทำไมกันเพราะถ้าคิดจะเลี้ยงเอาไว้ก็ควรจะดูแลพวกมันให้ดีไม่ใช่ทุบตีอย่างทารุณและไม่ยอมให้กินข้าวกินปลาอยู่แบบนี้บัวสายชะเง้อมองผ่านหน้าต่างไปที่บ้านหลังนั้นเธอยังคงได้ยินเสียงของแมวร้องเหมียวๆเบาๆด้วยความเจ็บปวดและสักพักเสียงนั้นก็เงียบไปบัวสายรู้จักกับบ้านหลังนั้นและสมาชิกของบ้านหลังนั้นทุกคนแต่เธอกับแม่ไม่เคยอยากจะไปข้องแวะอะไรด้วยนักเพราะบ้านหลังนั้นถือเป็นบ้านที่มีฐานะประจำหมู่บ้านเลยก็ว่าได้แต่ทุกคนภายในบ้านล้วนแต่มีนิสัยที่ไม่น่ารักพวกเขาไม่คิดจะผูกมิตรกับชาวบ้านทั่วไปและคอยเอารัดเอาเปรียบชาวบ้านตาดำๆที่ไปกู้ยืมเงินของพวกเขาและนับเป็นความโชคดีของเธอกับแม่ที่ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นเพราะเธอกับแม่นั้นก็ไม่เคยคิดจะไปหยิบยืมเงินจากบ้านของพวกเขาเลยบัวสายเห็นว่าบ้านหลังนั้นเลี้ยงทั้งหมาและแมวแต่หมาและแมวต่างก็อดโซผอมกระรองแถมเธอยังเคยเห็นเจ้าของบ้านทุบตีหมาที่ถูกเชือกรัดคอและผูกโยงเอาไว้กับเสาเรือนเธอไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องมาผูกเชือกที่คอของมันและผูกมันเอาไว้กับเสาเรือนทั้งวันทั้งคืนแบบนั้นส่วนแมวก็จะถูกไล่ตีบางครั้งก็เอาก้อนหินเคลี้ยงใส่จนมันต้องวิ่งหนีไปหลบในกอไผ่ข้างบ้านคนในบ้านหลังนั้นช่างไม่กลัวบาปกรรมกันบ้างเลยบางครั้งก็ทำร้ายหมาจนหมาตัวนั้นคงจะทนไม่ไหวถึงได้แหว้งกัดเจ้าของมันเลยถูกทุบด้วยท่อนไม้จนตายบัวสายได้แต่สังเวชใจและรู้สึกโล่งใจที่หมาตัวนั้นได้ตายจากไปแล้วเพราะมันจะได้ไม่ต้องทนอยู่ให้คนในบ้านนั้นทุบตีอีกหญิงสาวนั่งเหม่อมองไปที่บ้านหลังนั้นจนเสียงของแมวเงียบหายไปแล้วและเธอก็ได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาในห้องเมื่อหันไปมองก็เห็นเป็นแม่ของเธอที่เดินเข้ามาหาและยิ้มให้อย่างอ่อนโยนไม่ต้องไปคิดมากหรอกลูกใครทำสิ่งใดก็ย่อมได้รับผลของสิ่งนั้นบัวสายพยักหน้าให้แม่อย่างเข้าใจพร้อมกับขอตัวไปนอนส่วนแม่นั้นก็เดินออกไปปิดประตูหน้าต่างลงกลอนและเมื่อทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตามลูกสาวเข้าไปในห้องนอนก่อนจะนอนทั้งสองคนได้สวดมนต์ไหว้พระและนอนหลับไปอย่างมีความสุขเช้าวันรุ่งขึ้นบัวสายได้ตื่นนอนพร้อมกับแม่ทั้งสองได้ช่วยกันเก็บผักที่ข้างบ้านจนเริ่มสายทั้งสองก็เก็บผักเสร็จเมื่อแม่ส่งตะกร้าที่ใส่ผักไว้หลายชนิดให้กับบัวสายเธอก็ใส่หมวกปีกกว้างและใช้คานหาบผัก2ตะกร้าออกไปขายที่ตลาดของหมู่บ้านในระหว่างทางไปตลาดเธอก็จะต้องเดินผ่านบ้านหลังใหญ่หลังนั้นด้วยเมื่อเดินผ่านบัวสายก็หยุดยืนมองเชือกเส้นใหญ่ที่ยังคงผูกติดคาไว้กับเสาเรือนเชือกเส้นนี้ปลายเชือกนั้นเคยผูกอยู่ที่คอของหมาสีน้ำตาลตัวหนึ่งซึ่งตอนนี้มันได้ตายไปแล้วบัวสายกำลังยืนเหม่อมองเชือกเส้นนั้นจู่ๆก็มีแมวสีขาววิ่งอย่างรวดเร็วผ่านหน้าเธอไปและกะลามะพร้าวอันหนึ่งก็ถูกเคลื่องมาร่วงอยู่ตรงหน้าของเธอบัวสายตกใจและหันไปมองที่แมวตัวนั้นเธอเห็นมันวิ่งเข้าไปซุกอยู่ในกอไผ่เหมือนกับทุกๆครั้งและได้ยินเสียงบ่นหงุดหงิดของหญิงสาวคนหนึ่งดังออกมาเมื่อเธอหันไปมองที่บันไดบ้านก็เห็นลูกสาวเจ้าของบ้านที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับเธอกำลังยืนด่าแมวตัวนั้นอยู่อีแมวบ้ามานอนบนผ้ากูอีกแล้วเดี๋ยวถ้ามึงกูจะตีให้ตายสักวันไปทำร้ายมันทำไมนักหนาล่ะตำลึง
ไม่สงสารมันบ้างเหรอบาปกรรมเปล่าๆอย่าแสอีบัวสายอีคนจนไปให้พ้นบัวสายได้แต่สายหน้าแล้วรีบเดินจากไปวันนั้นหลังจากที่เธอขายผักหมดเธอก็เดินกลับบ้านเมื่อล้างเท้าแล้วและกำลังจะเดินขึ้นบ้านเธอก็เห็นบางอย่างนั่งแอบอยู่ที่ใต้บันไดเมื่อเธอก้มลงไปมองก็เห็นแมวสีขาวขุ่นตัวหนึ่งนอนขดตัวอยู่และร้องครางอย่างน่าสงสารเมื่อบัวสายนั่งลงพร้อมกับยื่นมือจะไปจับที่หัวของมันก็แยกเขี้ยวขู่ทันทีบัวสายรีบดึงมือกลับและมองตามันด้วยความเป็นมิตรแมวตัวนี้เป็นแมวของบ้านหลังใหญ่โน้นที่โดนทุบตีอยู่ทุกวันมันคงกลัวและไม่อยากอยู่ที่บ้านหลังโน้นแล้วกระมังถึงได้มาซุกตัวอยู่ที่บันไดบ้านของเธอไม่ต้องกลัวนะเจ้าเหมียวมาอยู่ที่นี่ก็ได้ฉันไม่ทุบตีเองแบบนั้นหรอกเหมือนแมวตัวนั้นจะรับรู้ได้ถึงความอ่อนโยนของบัวสายมันจ้องมองตาของบัวสายและจากสายตาแวววับข่มขู่ก็กลับกลายเป็นสายตาที่เหงาเศร้าส้อยทันทีมันร้องครางเบาๆเมื่อบัวสายยื่นมือช้าๆไปเกาที่ใต้คางมันก็สะดุ้งทำตัวแข็งแต่สักพักมันก็หลับตาพลิ้มและปล่อยให้บัวสายเกาคางลูบหัวไปมาอยู่อย่างนั้นเมื่อเริ่มคุ้นเคยกันแล้วบัวสายก็ลูบไปที่กลางลำตัวของมันแต่เธอก็ต้องตกใจเพราะแมวตัวผอมโซนั้นกำลังตั้งท้องอยู่แล้วบัวสายก็ยิ่งตกใจมากขึ้นเพราะที่ขาของแมวนั้นมีบาดแผลที่ดูเหมือนแผลกำลังจะเน่าแล้วด้วยหญิงสาวนั่งอึ้งไปพร้อมกับน้ำตาซึมด้วยความสงสารเธอค่อยๆอุ้มแมวตัวนั้นขึ้นมาและพาเดินขึ้นไปบนบ้านหญิงสาววางแมวไว้บนพื้นบ้านหลังจากนั้นแมวตัวนั้นพยายามจะยันลุกตัวขึ้นยืนเมื่อมันยืนได้แล้วมันก็เดินตามบัวสายอย่างกระโผกกระเพลกบัวสายหันไปมองแล้วก็อดสงสารไม่ได้เพราะมันเป็นแมวที่ผอมโซมากแต่ท้องป่องกลมและตามเนื้อตัวก็มีบาดแผลเต็มไปหมดโดยเฉพาะแผลที่ขานั้นร้ายแรงที่สุดเพราะทำให้มันถึงกับเดินกระโผกกระเพลกบัวสายบอกให้มันนั่งอยู่ที่เดิมและแมวตัวนั้นก็นั่งลงตามที่เธอบอกบัวสายยิ้มน้อยๆออกมาด้วยความแปลกใจแล้วเธอก็เดินเข้าไปในครัวตักข้าวในหม้อมาคลุกกับปลาย่างจนเข้ากันแล้วก็รีบนำออกมาให้แมวตัวนั้นได้กินบัวสายนั่งมองแมวกินข้าวในชามอย่างหิวโหยมันเลียจานจนเกลี้ยงหมดจดและเลียกินน้ำที่บัวสายเตรียมไว้ให้พอกินอิ่มมันก็แลบลิ้นเลียปากและเลียตามเนื้อตัวรวมทั้งบาดแผลที่ขาด้วยหลังจากนั้นมันก็หันมามองบัวสายแล้วร้องเหมียวเหมียวพร้อมกับเดินเข้ามาใกล้ๆเอาหัวเล็กๆถูไถกับแขนของบัวสายหญิงสาวก็ได้แต่นั่งอมยิ้มและยกมือลูบหัวของมันอยู่ที่นี่นะไม่ต้องกลับไปที่บ้านหลังโน้นอยู่กับฉันที่นี่แหละสักพักแมวตัวนั้นก็หลับไปบัวสายลูบหัวมันอย่างสงสารแล้วรีบลุกขึ้นไปเพื่อทำงานบ้านให้เสร็จเธอตั้งใจไว้ว่าจะกลับมาทำแผลที่ขาให้กับเจ้าแมวตัวนี้หลังจากนั้นเธอก็รีบเก็บกวาดบ้านและรอบๆบริเวณบ้านแต่ในระหว่างที่เธอกำลังกวาดใต้ถุนบ้านอยู่นั้นเธอก็ได้ยินเสียงแมวร้องครางเบาๆและเสียงนั้นก็ดังขึ้นเรื่อยๆจนเธอแปลกใจบัวสายรีบขึ้นไปดูแมวตัวนั้นและเห็นมันเดินวนไปวนมาเดินไปตรงนั้นทีตรงนี้ทีเหมือนมันกำลังจะหาอะไรสักอย่างจนมันเห็นผ้าคีริ้ววางอยู่ที่ข้างฝามันก็เดินไปนอนบนผ้าคีริ้วผืนนั้นบัวสายรู้สึกแปลกใจกับพฤติกรรมของมันเธอเลยรีบเดินเข้าไปดูและเห็นว่าแมวตัวนั้นกำลังร้องครางเหมือนมีอาการเจ็บปวดสักพักเธอก็ต้องอ้าปากค้างเพราะแมวมันเริ่มมีเลือดไหลออกมาที่ด้านหลังของขาแกจะออกลูกเหรอพอเห็นว่าแมวตัวนั้นกำลังจะคลอดลูกบัวสายก็รีบเดินเข้าไปใกล้ๆมันและลูบหัวอย่างอ่อนโยน
แมวตัวนั้นเงยหน้ามองบัวสายด้วยสายตาที่เหมือนอยากจะบอกอะไรบางอย่างและแฝงไว้ด้วยความเจ็บปวดบัวสายเองก็ไม่เคยเลี้ยงแมวและไม่เคยเห็นแมวคลอดลูกมาก่อนเธอจึงไม่รู้จะทำอย่างไรเลยได้แต่ลูบหัวมันไปมาอยู่อย่างนั้นไม่เป็นไรออกมาเถอะออกมาไม่ต้องกลัวว่าฉันจะทำร้ายแกนะจนเวลาผ่านไปพักใหญ่แมวตัวนั้นก็คลอดลูกออกมา2 ตัวบัวสายที่นั่งอยู่ใกล้ๆมันตลอดก็คอยลูบหัวพร้อมกับปลอบโยนมันแล้วเธอก็สังเกตเห็นว่าแมวเริ่มดิ้นกระสับกระส่ายบิดเนื้อตัวเหมือนจะเจ็บปวดบัวสายนั้นมั่นใจว่าในท้องของมันยังมีลูกอยู่อีกที่กำลังจะออกมาแต่เหมือนแมวตัวนั้นจะเกรงตัวทีและมีอาการตาเหลือกเป็นช่วงๆพร้อมกับเอาขาหน้าทั้งสองมาเกาะมือของบัวสายไว้แน่นจนกรงเล็บของมันขีดข่วนมือของหญิงสาวเป็นทางยาวมันเงยหน้ามองบัวสายด้วยสายตาเหมือนจะขอร้องหลังจากนั้นมันก็กระตุกทีและเกร็งนิ่งไปเป็นอะไรแกอย่าเป็นอะไรสิลูกยังออกมาไม่หมดเลยนะเจ้าเหมียวเป็นอะไรบัวสายถึงกับน้ำตาไหลเมื่อเห็นแมวท้องแก่ตายไปต่อหน้าต่อตามันตายทั้งที่คลอดลูกออกมายังไม่หมดและขาหน้าทั้งสองข้างก็ยังเกาะจับมือของเธอไว้ด้วยอาการแข็งเกร็งบัวสายคิดว่าแมวตัวนี้คงจะไม่แข็งแรงและบาดเจ็บหนักคงเป็นคราวโชคดีของมันที่ได้มาหาเธอและได้กินข้าวจึงทำให้พอมีแรงออกลูกมาได้ถึง2 ตัวแต่ลูกในท้องที่เหลือออกมาไม่ได้เพราะมันคงจะหมดแรงและสิ้นใจตายไปเสียก่อนบัวสายได้แต่นำศพแม่แมวไปฝังเอาไว้ที่ข้างบ้านและเลี้ยงดูลูกแมวทั้ง2 ตัวเป็นอย่างดีลูกแมวทั้ง2 ตัวนั้นเป็นแมวตัวผู้ทั้งคู่และเติบโตอย่างแข็งแรงเธอได้ต้มข้าวและเอาน้ำข้าวป้อนให้มันกินจนมันเริ่มโตและเริ่มกินข้าวคลุกกับปลาย่างได้แล้วทั้งเธอและแม่นั้นต่างก็หลงรักเจ้าลูกแมว2 ตัวนี้มากเพราะมันทั้งน่ารักและรู้ความมันคอยออซ้อและกระแสอยู่ใกล้ตัวตลอดเวลาหลังจากที่แม่แมวตายไปได้ไม่นานในคืนหนึ่งทั้งบัวสายและแม่ก็ต้องตกใจตื่นเพราะได้ยินเสียงหวีดร้องดังมาจากบ้านหลังใหญ่หลังนั้นเสียงกรีดร้องที่ฟังดูแล้วไม่ต่างจากเสียงแมวที่บ้านนั้นเคยทำให้มันเจ็บบัวสายนั้นแปลกใจมากเพราะเมื่อฟังดูดีๆเสียงหวีดร้องด้วยความเจ็บปวดนั้นก็เป็นเสียงของคนแต่ทำไมมันถึงฟังดูคล้ายกับเสียงของแม่แมวตัวนั้นแถมเสียงร้องนั้นยังดังออกมาเป็นระยะจนถึงเวลาเที่ยงคืนกว่าถึงได้เงียบหายไปบัวสายหันไปมองลูกแมว2 ตัวที่นอนหลับอยู่บนผ้าข้างฝาห้องและครุ่นคิดว่าทำไมตำลึงถึงได้กรีดร้องออกมาเป็นเสียงแบบนั้นวันรุ่งขึ้นที่ตลาดของหมู่บ้านบัวสายจึงได้รู้ว่าตำลึงนั้นได้ตั้งท้องโดยที่คนในบ้านไม่รู้ว่าใครเป็นสามีของเธอและหลังจากที่ถูกพี่ชายและพ่อซักถามอย่างหนักจึงได้รู้ว่าเธอนั้นได้ท้องกับลูกชายของผู้ใหญ่บ้านซึ่งลูกชายของผู้ใหญ่บ้านนั้นก็มีครอบครัวอยู่แล้วทำให้เขาไม่สามารถมาแต่งงานหรือรับผิดชอบเธอได้แต่สิ่งที่เลวร้ายไปกว่านั้นก็คือยิ่งท้องของเธอโตขึ้นเรื่อยๆเธอก็จะยิ่งรู้สึกเจ็บปวดไปทั้งตัวและในแต่ละคืนนั้นเธอก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเพราะว่ามีแมวผีตัวหนึ่งจ้องจะทำร้ายเธออยู่ตลอดเวลาจนทำให้เธอนั้นส่งเสียงหวีดร้องดังในทุกค่ำคืนแม่ตำลึงเขาเป็นอะไรหรือทำไมถึงเป็นแบบนั้นจะอะไรเสียอีกล่ะก็เขาทำร้ายสัตว์ทำร้ายแมวน่ะมันเป็นสัตว์ที่อาฆาตมากเชียวนะบัวสายที่นั่งอยู่ที่ใต้ถุนบ้านกับแม่ได้พูดคุยกันถึงเรื่องของตำลึงเมื่อแม่บอกแบบนั้นเธอก็รู้สึกสงสารตำลึงอยู่เหมือนกันแต่ก็คงจะเป็นจริงอย่างที่แม่บอกเพราะเธอนั้นเห็นตำลึงทุบตีหมาและแมวอยู่เป็นประจำบัวสายหันไปมองที่บ้านหลังใหญ่นั้นเธอเห็นแต่ความเงียบเหงาปกคลุมไปทั่วทั้งบ้านตั้งแต่ที่แม่แมวตัวนั้นหนีมาที่บ้านของเธอและได้ตายจากไป
เธอก็ไม่เคยได้ยินเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของแมวอีกเลยแต่เธอกลับได้ยินแต่เสียงร้องของตำลึงลูกสาวเจ้าของบ้านหลังนั้นที่ร้องไห้ด้วยอาการเจ็บปวดในทุกค่ำคืนเวลาผ่านไปนานหลายเดือนจนเช้ามืดของวันหนึ่งนั้นบัวสายก็ต้องตกใจตื่นเพราะมีเสียงร้องไห้ดังระงมไปทั่วบ้านหลังใหญ่หลังนั้นหญิงสาวยันตัวลุกขึ้นและเห็นหลังไวๆของแม่ที่รีบเดินลงจากบ้านไปไม่นานนักแม่ก็เดินกลับมาด้วยสีหน้าเรียบนิ่งบัวสายนั้นสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นที่บ้านหลังโน้นเมื่อแม่ล้างเท้าและขึ้นมานั่งบนบ้านเธอก็นั่งรออย่างใจเย็นเพื่อให้แม่นั้นเล่าเรื่องราวให้ฟังเวรกรรมมันมีจริงๆมันมีจริงๆนะเกิดอะไรขึ้นเหรอแม่นางตำลึงมันเจ็บท้องจะคลอดเมื่อคืนแต่มันคลอดไม่ออกหมอตำแยมาช่วยกันทั้ง2 คนแต่ก็ยังช่วยไม่ได้มันเลยตายท้องกลมบัวสายนั้นยกมือขึ้นทาบอกพอรู้ว่าตำลึงตายท้องกลมเธอก็นึกถึงแม่แมวตัวนั้นขึ้นมาทันทีที่คลอดลูกออกมายังไม่หมดและสิ้นใจตายไปก่อนมันช่างเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อตอนนี้เธอก็เริ่มจะเชื่อตามที่แม่บอกแล้วว่าแมวนั้นมักจะอาฆาตถ้าคนไหนได้ทำร้ายมันอย่างทารุณเอาไว้คนนั้นก็จะต้องตายไปแบบเดียวกันกับที่มันตายอย่าได้จองเวรต่อกันเลยนะเจ้าเหมียวคนที่ทำร้ายเองเขาก็ได้ตายไปแล้วตายเหมือนกับที่เองตายบัวสายได้แต่นั่งพึมพำบอกกับแม่ถึงแมวตัวที่เธอนำไปฝังไว้ข้างบ้านพร้อมกับอุ้มแมว2 ตัวที่เดินมาคลอเคลียอยู่ข้างๆเธอกอดแมวทั้ง2 ตัวเอาไว้แน่นและสัญญากับตัวเองว่าจะเลี้ยงดูมันให้ดีที่สุด